ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับหลังจากที่หลวงพี่สิงห์ได้ออกอุปสมบทตามจารีตประเพณีของคนไทยก็เกิดเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาท่านจึงได้ศึกษาพระธรรมคำสอนในร่มกาสาวพักต์ต่อซึ่งตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึงพรรษาที่3แล้วและท่านก็ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นพระนักปฏิบัติอย่างแท้จริงจนเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านถึงแม้จะบวชได้ไม่กี่พรรษาก็ตามเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเข้าพรรษาซึ่งก็จะเป็นพรรษาที่4ที่หลวงพี่สิงห์ได้บวชมาในบ่ายวันหนึ่งขณะที่หลวงพี่และสามเณรอีก2-3 รูปกำลังช่วยกันกวาดลานวัดอยู่นั้นได้มีหญิงชายวัยกลางคนคู่หนึ่งเดินตรงเข้ามาหาหลวงพี่กราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรโยมทั้งสองไปยังไงมายังไงกันล่ะพวกกระผมเดินทางมาจากหมู่บ้านทางเหนือนะครับอยากจะขอเข้าพบท่านเจ้าอาวาสหน่อยไม่ทราบว่าท่านอยู่หรือเปล่าครับท่านเจ้าอาวาสอยู่บนกุฏินู่นเดี๋ยวหลวงพี่จะให้เนนพาไปพบท่านเจ้าอาวาสนะหลวงพี่สิงห์ได้วานให้สามเณรแดงเดินนำคนทั้งสองไปยังกุฏิท่านเจ้าอาวาสกราบนมัสการครับหลวงพ่อเจริญพรโยมมีธุระอันใดกับอาตมาหรือคือผมเดินทางมาจากหมู่บ้านโคกคำครับพวกเราได้ยินมาว่าที่วัดนี้มีพระหนุ่มนักปฏิบัติจำพรรษาอยู่ตอนนี้ที่วัดในหมู่บ้านของเราไม่มีพระจำพรรษามานาน2 เดือนแล้วเนื่องจากท่านเจ้าอาวาสคนเดิมท่านมรณภาพไปพระลูกวัดต่างก็พากันย้ายไปจำพรรษาที่อื่นพวกผมพร้อมกับชาวบ้านจึงเห็นว่าควรมาขออนุญาตกราบนิมนต์หลวงพี่นักปฏิบัติให้มาจำพรรษาที่หมู่บ้านของเรานะครับอันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของหลวงพี่เขาแล้วล่ะโยมอาตมาเองไม่ได้มีข้อขัดข้องอันใดหรอกท่านเจ้าอาวาสได้ให้เนนแดงไปตามหลวงพี่สิงห์มาพบเพื่อจะถามไถ่ถึงเรื่องที่ชาวบ้านโคกคำได้มากราบนิมนต์หลวงพี่ให้ไปจำพรรษาที่วัดณหมู่บ้านโคกคำซึ่งถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลวงพี่สิงห์ที่ได้ฟังก็ตัดสินใจรับนิมนต์อีกในหนึ่งก็เพื่อเป็นการทดสอบตนเองไปด้วยเช้าวันต่อมาหลังจากที่ฉันเช้าเสร็จและบอกลาท่านเจ้าอาวาสเป็นที่เรียบร้อยหลวงพี่สิงห์พร้อมทั้งชายหญิงที่เดินทางมาจากหมู่บ้านโคกคำก็พากันออกเดินทางเพื่อจะไปจำพรรษาที่วัดน้ำหมู่บ้านโคกคำโดยมีสามเณรแดงขอติดตามไปปฏิบัติหลวงพี่สิงห์ด้วยเมื่อทั้ง4 คนเดินทางมาถึงที่หมายซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่เชิงเขาตรงตีนเขาท้ายหมู่บ้านห่างออกไปไม่ไกลนักมีสำนักสงฆ์ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานชาวบ้านที่รับรู้การมาถึงของหลวงพี่สิงห์ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันออกมาทำความสะอาดปัดกวาดกุฏิและลานวัดในคืนนั้นหลังจากที่หลวงพี่เข้าจำวัดได้สักพักยังไม่ทันจะได้หลับจู่ๆลมเย็นเยือกก็พัดผ่านหน้าต่างกุฏิเข้ามาพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกราตรีสักครู่ก็แววเสียงเพลงกล่อมลูกดังมาแต่ไกลในใจของหลวงพี่ก็นึกสงสัยว่าใครมากล่อมลูกอยู่แถวนี้แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรผ่านไปสักพัก
หลวงพี่สิงห์ก็พลอยหลับไปโดยที่มีสามเณรแดงนอนหลับอยู่ข้างๆพอตกกลางดึกหลวงพี่สิงห์ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเพลงกล่อมลูกที่ดังอยู่ข้างๆหลวงพี่สิงห์มองตามเสียงไปในทางที่สามเณรแดงนอนอยู่และภาพที่เห็นคือหญิงสาวในชุดคอกระเช้านุ่งผ้าถุงใบหน้าซีดเซียวดวงตาแดงก่ำคล้ายกับคนที่ร้องไห้อย่างหนักนั่งพับเพียบอยู่ข้างๆเนนแดงพร้อมกับจ้องมองเนนแดงที่กำลังนอนหลับอยู่ปากก็พร่ำร้องเพลงกล่อมลูกอยู่อย่างนั้นหลวงพี่สิงห์ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตั้งสติและเอ่ยถามออกไปสีกามาจากไหนแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเงียบไม่มีคำตอบใดๆหญิงสาวยังคงฮัมเพลงกล่อมลูกพร้อมกับจ้องมองเนนแดงต่อไปสักพักลมเย็นจะเยือกได้พัดโชยเข้ามาทางหน้าต่างอีกรอบแต่คราวนี้มันโชยมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงน่าสะอิดสะเอียนพร้อมกับเสียงหวีดร้องแหลมสูงชวนคนหัวลุกดังก้องอยู่ด้านนอกหลวงพี่สิงห์ละสายตาจากหญิงสาวมองออกไปที่หน้าต่างทันทีภาพที่ปรากฏอยู่นอกหน้าต่างตอนนี้คือเปรตตัวสูงใหญ่ดวงตาถลนหูกลางเท่าฝ่ามือแต่มีปากที่เล็กแหลมจนแทบมองไม่เห็นเปรตตนนั้นได้ชะโงกหน้าลงมามองที่หน้าต่างด้วยความตกใจหลวงพี่สิงห์จึงผงาดถอยหลังไปติดฝาทันทีที่ตั้งสติได้หลวงพี่ก็หันไปมองเด่นแดงที่กำลังนอนหลับอยู่ด้วยความเป็นห่วงแต่ทว่าหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆเนนแดงได้หายไปแล้วและปรากฏว่าที่นอกหน้าต่างในขณะนี้ได้มีเปรตยืนชะโงกหน้าเพิ่มขึ้นมาเป็น2 ตนหลวงพี่สิงห์รีบนั่งลงสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตทั้ง2ในทันทีผ่านไปครู่ใหญ่ร่างของเปรตทั้ง2จึงค่อยๆเดินหายลับไปในความมืดส่วนหลวงพี่สิงห์ก็ได้แต่นั่งสมาธิภาวนาอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพี่ก็ได้ออกบิณฑบาตตามกิจของสงฆ์ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอถึงตอนกลางวันผู้ใหญ่บ้านก็พาลูกบ้านมาช่วยกันบูรณะสถานที่เพิ่มเติมตัดหญ้าตามรั้วตามลานต่างๆพร้อมกับซ่อมแซมกุฏิศาลาและห้องน้ำที่ทรุดโทรมเนื่องจากถูกปล่อยทิ้งร้างมาเป็นเวลานานจนเวลาเริ่มบ่ายคล้อยชาวบ้านต่างก็ทยอยกันกลับนี่ก็เกือบจะเย็นแล้วยังไงพวกผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนตรงไหนที่ยังทำไม่เสร็จค่อยมาทำต่อวันหลังนะครับไม่เป็นไรหรอกโยมผู้ใหญ่ยังไงอาตมาก็จำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วค่อยๆทำค่อยๆซ่อมแซมไปไม่ต้องรีบร้อนผ่านไปคืนแล้วคืนเล่าหลวงพี่สิงห์ก็ยังพบเจอเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำๆคือมีเปรต2 ตนเดินวนเวียนไปมาอยู่ทั่วบริเวณวัดเป็นเหตุให้หลวงพี่สิงห์ไม่ได้นอนติดต่อกันหลายคืนจนเริ่มมีอาการอ่อนเพลียพ่อผู้ใหญ่ที่พาลูกบ้านมาบูรณะวัดได้สังเกตเห็นว่าอาการของหลวงพี่สิงห์นั้นไม่ค่อยดีนักจึงได้เอ่ยถามขึ้นหลวงพี่ไม่สบายหรือเปล่าครับเห็นท่าทางอิดโรยมาหลายวันแล้วที่นี่มีแต่เรื่องแปลกๆ
จนอาตมานอนไม่ค่อยหลับนะเมื่อได้ยินดังนั้นพ่อผู้ใหญ่และชาวบ้านต่างก็มองหน้ากันเลิกลักสีหน้าท่าทางตื่นตกใจทำให้หลวงพี่อดสงสัยไม่ได้จึงสอบถามความเป็นมาของสำนักสงฆ์แห่งนี้พ่อผู้ใหญ่จึงได้เล่าว่าเมื่อก่อนสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็มีญาติโยมมาทำบุญกันเยอะหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านเป็นอย่างมากมีพระเนนมาบวชจำพรรษาอยู่ไม่ขาดจนกระทั่งวันหนึ่งมีหญิงท้องแก่ใกล้คลอดคนหนึ่งได้มาแสดงตัวว่าตนนั้นได้ตั้งท้องกับเจ้าอาวาสแต่ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ยอมรับและพวกชาวบ้านเองต่างก็ไม่เชื่อในคำพูดของหญิงสาวคนนั้นและพากันขับไล่สายส่งเธอออกจากหมู่บ้านไปพอรุ่งเช้าปรากฏว่าเธอได้ตกเลือดเสียชีวิตอยู่ข้างกุฏิของเจ้าอาวาสเนื่องจากไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของหญิงสาวชาวบ้านจึงร่วมใจกันทำพิธีศพง่ายๆให้เธอและหลังจากเสร็จพิธีศพลงได้เพียง2 วันหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เกิดนอนมรณภาพอยู่บนกุฏิโดยไม่ทราบสาเหตุหลังจากนั้นมาบรรดาพระเนรลูกวัดไม่เว้นแม้แต่ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาก็ได้ประสบพบเจอกับเปรต2 ตนที่ทุกคนเชื่อว่าคงเป็นเปรตของหญิงสาวและหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้ออกมาหลอกหลอนผู้คนอยู่ตลอดจนไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าไปใกล้วัดพระเนรต่างก็หวาดกลัวจนย้ายออกไปจำพรรษาที่อื่นกันหมดที่นี่จึงได้กลายเป็นวัดร้างในที่สุดหลังจากได้ฟังคำบอกเล่าของพ่อผู้ใหญ่หลวงพี่สิงห์ก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะปลดปล่อยผู้ตกทุกข์จึงได้หมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเปรต2 ตนนั้นอยู่ทุกคืนวันจนเวลาผ่านไปร่วมเดือนเปรตทั้ง2ก็เริ่มปรากฏตัวน้อยลงจนกระทั่งหายไปในที่สุดหลังจากที่หลวงพี่สิงห์จำพรรษาจนครบ1 พรรษาแล้วชาวบ้านต่างก็เริ่มใส่ศรัทธาเป็นอย่างมากและได้พร้อมใจกันนิมนต์ให้ท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาสและอยู่พัฒนาวัดแห่งนี้สืบต่อไปจนถึงปัจจุบันก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง2 เปรตเฝ้าวัดร้างหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ